สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาขนมไทยๆมาฝากกันอีกแล้วกับขนมไข่แมงดานะคะไร้น้ำตาลนะคะโดยที่เราจะใช้ย่าหวานแทนนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตอกไข่ลงก่อนนะคะและเหลือนะคะเศษนะคะในส่วนของไข่แดงเรียกว่าไข่น้ำค้างทิ้งไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะทำการแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันโดยใช้ความละเอียดและแม่นยำมากอย่าให้มีส่วนผสมของไข่ขาวปนนะคะและเอามาใส่นะคะในลักษณะอย่างนี้แล้วใส่นะคะสีลงไปค่ะคนนะคะให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าไปประมาณ1ช้อนชาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเราจะทำการกรองก่อนค่ะกรองนะคะกรองให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราพักแป้งทิ้งไว้20 นาทีค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปเราจะใช้น้ำตาลย่าหวานนะคะ250 กรัมค่ะตามด้วยน้ำนะคะ500 กรัมค่ะเอาไปตั้งไฟนะคะใส่ใบเตยลงไปค่ะหลังจากนั้นเรามาพับนะคะในส่วนของใบตองกันในลักษณะเป็นกล้วยในลักษณะอย่างนี้นะคะพับนะคะให้เป็นกล้วยเลยนะคะหลังจากนั้นเอาแป้งที่พักไว้นะคะทดลองดูมันจะหยดนะคะและรอนะคะในส่วนของน้ำตาลนะคะเดือดนะคะน้ำตาลย่าหวานเดือดอย่างนี้แล้วนะคะเราค่อยๆหยดลงไปค่ะนี่ไงคะหยดนะคะจะทำให้นะคะไข่แมงดากลมนะคะและสามารถเอาไปประยุกต์ได้นะคะทำเมนูอย่างอื่นได้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ